คุณอยู่กับ Digital Break Time Podcast สวัสดีครับพบกับ Digital Break Time Podcast ครับกับแบงค์ธนาคารเลิศสุดวิชัยเช่นเคยครับผมวันนี้เรามาพูดถึงบทความคอนเทนต์ที่น้องปุ้มเขียนมานะครับหนึ่งในทีมงานของเรานั่นเองก็คือฟรีแลนซ์ของคนที่ทำคอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งเนี่ยครับทำไงให้อยู่รอดในยุคที่ AI ถาโถมเข้ามาณปัจจุบันนี้นะครับทุกวันนี้ครับใครๆก็พูดถึง AI ที่สามารถเขียนคอนเทนต์ขึ้นมาได้ภายในแบบไม่กี่วินาทีนี่เองอะไรอย่างเงี้ยครับหลายคนแบบก็เริ่มกังวลว่าเฮ้ยสายอาชีพคอนเทนต์มันจะไปต่อได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะคนที่เป็นฟรีแลนซ์คอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งเนี่ยที่ส่วนใหญ่มักจะทำงานคนเดียวอะไรเงี้ยไม่ได้มีทีมอะไรครับหรือไม่ได้มีต้นทุนหรือเครื่องมือเยอะนักอย่างเงี้ยครับจริงๆแล้วครับถึงแม้ว่า AI มันจะเก่งขึ้นก็จริงนะแต่ว่าคนสร้างคอนเทนต์เองนะครับก็ยังมีบทบาทสำคัญอยู่เนาะเพราะว่าลูกค้าหลายคนเนี่ยยังต้องการคนที่เข้าใจในธุรกิจจริงๆช่วยคิดช่วยแนะนำนะครับแล้วก็ทำคอนเทนต์ที่เข้าใจของลูกค้าได้นะครับก็ลองมาดูกันว่าเฮ้ยถ้าอยากอยู่ในสายงานเนี้ยยาวๆนะครับว่าเราต้องพัฒนาตัวเองในด้านไหนบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็คือทำผลงานให้ชัดเจนแล้วก็วัดผลได้จริงๆนะครับคือสำหรับฟรีแลนซ์สายคอนเทนต์เนี่ยสิ่งที่จะต้องทำให้ลูกค้าเชื่อมั่นในตัวเราเนาะแบบว่าให้ได้มากที่สุดอย่างเงี้ยครับคือมันไม่ใช่แค่คำพูดหรือข้อความในโปรไฟล์ที่บอกว่าเฮ้ยเราทำงานดีแค่ไหนอะไรเงี้ยแต่คือหลักฐานที่แสดงให้เห็นผลงานอย่างเป็นรูปธรรมว่าเฮ้ยเราทำอะไรมาแล้วบ้างผลลัพธ์แบบไหนลองเก็บสถิติหรือผลลัพธ์งานที่เราเคยทำไว้เนาะก็อย่างเช่นยอดคนเข้าชมเว็บไซต์เพิ่มขึ้นเท่าไหร่หลังจากที่บทความมันโดนตีพิมพ์ออกไปแล้วมีคนเข้ามาอ่านเพิ่มขึ้นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับวิดีโอที่คุณตัดต่อมียอดวิวหรือยอดแชร์เท่าไหร่กันอย่างนี้เนาะแล้วก็โพสต์ที่เราช่วยดูแลเลยนะครับมียอดขายจากโพสต์เนี่ยมากน้อยแค่ไหนอะไรพวกเนี้ยครับจริงๆพวกเนี้ยนะครับบางคนบอกเฮ้ยคุณแบ่งแล้วมันจะไปดูได้ยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งเราก็พูดกันตรงๆนะครับว่าถ้าเราเป็นฟรีแลนซ์อะไรพวกเนี้ยครับบางทีเราเป็นเอาซอร์สเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับการที่จะแค่ขอดูหรืออะไรเงี้ยอาจจะยากนิดนึงถูกปะมันเป็นเรื่องที่ต้องคุยกับนายจ้างว่าเฮ้ยเราสามารถแบบมีรีพอร์ตอะไรเล็กๆน้อยๆให้เราดูได้ไหมหรืออะไรเงี้ยแคปมาให้เราได้หรือเปล่าถ้าเป็นข้อมูลที่ไม่ได้อ่อนไหวมากนักหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งอันนี้เราพูดตรงๆว่าของแบงค์เนี่ยน้องๆที่ทำฟรีแลนซ์ร่วมกันอย่างเงี้ยคือนอกเหนือจากน้องเขาจะเก็บข้อมูลกันเองแล้วนะก็จะแบบว่าน้องโบอย่างเงี้ยก็จะแบบว่ามีการเก็บข้อมูลของตัวเองอยู่แล้วก็แบบว่าเฮ้ยคีย์เวิร์ดนี้ที่ทำแล้วมันติดอันดับที่เท่าไหร่หรืออะไรอย่างงี้ใช่ปะบางทีเราก็สามารถแชร์ของตัวแบงก์เองนะครับถ้าเป็นเว็บไซต์ตัวเองเนี่ยแบงก์ก็จะแชร์ให้ว่าตอนนี้มีทราฟฟิกอยู่ที่ประมาณเท่านี้คนเข้ามาจากอันนี้เยอะนะอะไรอย่างเงี้ยวิดีโอมันก็มียอดวิวค่อนข้างดีนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแชร์เนาะตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราไปตกลงกับคนจ้างยังไงมากกว่าต้องไปคุยกันอย่างนี้นะแล้วก็เอ่อต้องควรอัปเดตพอร์ตโฟลิโออย่างสม่ำเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพผลงานคอนเทนต์ต่างๆคำอธิบายตัวเลขผลลัพธ์ที่ดูชัดเจนนะเพราะว่าเวลาลูกค้าใหม่ติดต่อมาเดี๋ยวนี้ก็จะตัดสินใจขึ้นง่ายขึ้นนะว่าเรามีประสบการณ์จริงงานของคุณแบบว่าช่วยสร้างผลลัพธ์ได้จริงๆไม่ใช่แค่ความสวยงามอย่างเดียวอย่างเงี้ยก็พวกอัปเดตโฟลิโออะไรพวกนี้ครับก็แล้วแต่บางคนอาจจะทำใน PDF ส่งเป็นทีละคนอย่างเงี้ยถ้ามีคนมาขอ Request หรือบางคนทำใน Notion พวกนี้ก็มีนะครับเยอะหรือบางทีเว็บบล็อกส่วนตัวก็เยอะแยะเลยตรงนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันเนาะแล้วก็ทำงานอย่างมืออาชีพทำงานอย่างมืออาชีพนะครับในโลกของฟรีแลนซ์เนี่ยมันไม่ได้มีหัวหน้างานคอยกำกับหรือระบบบริษัทมาควบคุมนะครับคืออาจจะคุมแค่เดดไลน์เฉยๆถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นมืออาชีพเนี่ยคือเกราะป้องกันที่ค่อนข้างดีที่สุดเลยเนาะสะท้อนถึงความน่าเชื่อถือแล้วก็เป็นเหตุผลที่ลูกค้าอยากกลับมาใช้บริการซ้ำๆเนาะของแบงก์ก็เริ่มต้นเป็นฟรีแลนซ์เหมือนกันเราค่อนข้างแบบว่าเราค่อนข้างนับเขาเรียกยึดถือความเป็นมืออาชีพเนาะคือส่งงานตรงเวลาพร้อมกับคุณภาพที่ลูกค้าต้องรับได้อะไรเงี้ยลูกค้ารับได้ประมาณหนึ่งใช้ว่าประมาณหนึ่งนะครับสิ่งเหล่านี้คือเริ่มต้นจากเรื่องพื้นฐานเนาะเช่นการตรงต่อเวลานะครับคอมมิตเมนต์อะไรพวกนี้ว่าเฮ้ยเราส่งงานตามที่นัดหมายอัปเดตความคืบหน้าเนาะไม่ได้หายเงียบอะไรเงี้ยครับว่าอาจจะต้องมีโปรเกรสบ้างว่าเราทำถึงขั้นตอนไหนแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะก็การตอบกับลูกค้าอย่างสุภาพแล้วก็รวดเร็วเนาะคือเราเนี่ยค่อนข้างยึดถือตรงนี้เหมือนกันว่าเฮ้ยลูกค้าถามมาปุ๊บอย่างน้อยคือเราต้องเป็นคนตอบรับหน้าก่อนโอเค
อะไรค่อยว่ากันตรงนี้นะเพราะลูกค้าจะเหมือนว่าเฮ้ยมีคนช่วยดูแลตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เปิดใจรับฟังฟีดแบ็กจากลูกค้าด้วยนะครับบางทีเราแบงค์เดี๋ยวนี้ก็คือแม้กระทั่งว่าเราเป็นคนจ้างเองบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะมีฟีดแบ็กไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยถ้าน้องๆฟังแล้วไปปรับปรุงก็จะดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็สามารถแก้ไขงานได้อย่างยืดหยุ่นเนาะไม่ได้ถือทิฏฐิอะไรพวกเนี้ยครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่สะท้อนความเป็นมืออาชีพได้เหมือนกันนะครับพวกฟีดแบ็กอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปกลัวเนาะมันเป็นเรื่องที่ต้องเจออยู่แล้วยิ่งใครทำงานประจำนึงก็ต้องเจอยิ่งฟรีแลนซ์นี่ก็ต้องเจอบ่อยนะครับก็คือควรใช้เป็นโอกาสในการพัฒนาตัวเองให้ดีงานดีขึ้นเรื่อยๆเนาะรวมถึงการตั้งราคาที่ชัดเจนเนาะมีเงื่อนไขที่เข้าใจค่อนข้างง่ายนะครับไม่ได้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหรือแบบจำกวมนิดนึงก็คือเดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวลดเดี๋ยวอะไรเงี้ยบางทีลูกค้าก็จะรู้สึกว่าสบายใจกับความชัดเจนตรงนี้ในการร่วมงานด้วยนะครับต่อมาข้อ3การมีช่องทางของตัวเองนะครับแล้วก็หมั่นทำคอนเทนต์อันนี้เราค่อนข้างแบบให้ความสำคัญมากๆเนาะนอกเหนือจากทำคอนเทนต์ให้ลูกค้าแล้วอะฟรีแลนซ์เนี่ยสายทำคอนเทนต์เองก็ควรมีช่องทางตัวเองด้วยเหมือนกันเนาะคือเราก็แปลกใจเหมือนกันไม่คือใช้คำว่าไงดีบางทีเอเจนซี่ด้วยเหมือนกันเนาะแม้กระทั่งไม่ใช่แค่ฟรีแลนซ์อะเอเจนซี่โอ้โหทำงานให้ลูกค้าดีมากนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่ว่ากับกันอะช่องทางของตัวเองแม้กระทั่งฟรีแลนซ์เองอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ทำหรือแบบว่าละเลยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ความเป็นจริงแล้วว่าการที่เรามีช่องทางของตัวเองอะไรพวกเนี้ยครับก็ช่วยทำให้เราเขาเรียกมีลูกค้ามาหาเราได้มากขึ้นเนาะไอช่องทางพวกเนี้ยครับจริงๆมันมีค่อนข้างหลากหลายขึ้นอยู่กับว่าเราถนัดตรงไหนเราไปเปิดช่องทางตรงนั้นแล้วก็ทำคอนเทนต์ตรงนั้นเช่นเดี๋ยวนี้ก็ Facebook Page เนาะ IG เนาะ Instagram เนาะ TikTok เนาะ YouTube ก็มีหรือเว็บไซต์ส่วนตัวอะไรพวกเนี้ยครับใช้เป็นพื้นที่โชว์ผลงานแล้วก็แชร์ความรู้แล้วก็ดึงดูดลูกค้าใหม่เหมือนกันเนาะช่องทางของเราเนี่ยไม่ต้องไปเน้นว่าเฮ้ยช่วงแรกจะต้องแบบมีเน้นคนติดตามเยอะมากๆหรืออะไรเงี้ยครับแต่จริงๆควรไปโฟกัสที่การทำคอนเทนต์อย่างต่อเนื่องแล้วก็เน้นคุณภาพมากกว่านะครับเพื่อให้คนเห็นว่าเนี่ยเรามีของเรามีของจริงๆอะไรพวกเนี้ยแล้วก็คนที่มีความรู้ทางด้านนี้จริงอะไรพวกเนี้ยครับถ้าคุณถนัดเขียนงานเขียนโดยเฉพาะเขียนบทความเขียนทิปการตลาดลงเว็บไซต์ส่วนตัวบนFacebook ให้คนแชร์ได้เยอะๆเลยอะไรเงี้ยทุกสัปดาห์ก็ได้สัปดาห์ละ1 หรือ 2 ครั้งอะไรเงี้ยถนัดด้านวิดีโอตัดต่อก็ไป TikTok แบบว่าสั้นๆอะไรพวกเนี้ย IG Reel อะไร Facebook Reel แต่ถ้าทำเป็นคลิปยาวก็ไป YouTube อะไรพวกเนี้ยครับจริงๆอะครับพวกเนี้ยมันทำได้แล้วถ้าเรายิ่งมีช่องของตัวเองเติบโตแล้วก็ทำคอนเทนต์ไปได้ลูกค้าก็จะติดต่อเข้ามาจากช่องทางพวกนี้ค่อนข้างเยอะเนาะอย่างน่าจะเคยแชร์ไปแล้วเหมือนกันว่าจริงๆแล้วลูกค้าที่ติดต่อมาทางดิจิทัลแบงค์ทางติดต่อมาหาแบงค์เนี่ยคือมาจากช่องทางที่เราทำนะปัจจุบันเนี่ยประมาณ 50% เลยคือทั้ง Facebook YouTube Podcast ต่างๆพวกนี้ครับก็จะมีราว 50% ส่วนที่เหลือเนี่ยประมาณ 40% จะเป็นลูกค้าแบบconnection เคยทำธุรกิจเขาเรียกว่าอะไรรู้จักกันมาก่อนระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบโอเคอยากให้เราไปช่วยงานหรือแม้กระทั่งว่าลูกค้าเปิดธุรกิจใหม่ก็จะแบบเฮ้ยเราเคยไปทำตรงนี้ให้เขาแล้วเขาก็จะเอาตัวเราไปช่วยงานตรงนี้ประมาณอีก 40% 10% ก็เป็นที่เหลือแหละเล็กๆน้อยๆอะไรพวกเนี้ยครับก็จะแบบว่านิดๆหน่อยก็แต่อย่างน้อยของเราคือครึ่งหนึ่งเลยมาจากช่องทางนี้ที่แบบลูกค้าใหม่ที่ติดต่อมานะก็รู้สึกว่ามันได้ผลนะต้องบอกก่อนว่าอย่าละเลยช่องทางพวกนี้ไปนะครับต่อมาข้อ4ก็คือฟรีแลนซ์เนี่ยฟรีแลนซ์คนที่ทำเป็นฟรีแลนซ์คอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งเนี่ยต้องเป็นคนที่มัลติสกิลนิดนึงมีทักษะค่อนข้างหลากหลายครับก็คือเราเข้าใจนะว่าคนที่เป็นฟรีแลนซ์ได้เนี่ยทางฝั่งคอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะรู้ลึกด้านใดด้านหนึ่งอยู่แล้วก็คือจะรู้แบบทำอันนี้ทำวิดีโอเป็นหลักหรืออะไรเงี้ยครับแต่ในความเป็นจริงครับการที่เรามีมัลติสกิลหรือมีทักษะที่ค่อนข้างเยอะอะไรพวกเนี้ยครับไม่ว่าเราจะทำแบบรูปภาพได้วิดีโอได้อินโฟกราฟิกได้ไปถึงลงเสียงทำพอดแคสต์ได้ไวโอเวอร์ได้อีกอะไรพวกนี้ครับก็คนที่มีทักษะหลายด้านก็จะได้เปรียบถูกปะพูดง่ายคือเราก็จะรับงานที่หลากหลายขึ้นนะครับทำโปรเจกต์ที่ครอบคลุมได้ยิ่งเรามีสกิลมากขึ้นเท่าไหร่นะก็ยิ่งทำให้เราโดดเด่นแล้วก็หางานได้มากขึ้นมากเท่านั้นนะเนาะอันนี้น้องเขาเขียนมาว่าทักษะเสริมที่ควรมีเช่นโปรแกรม Canva Photoshop อะไรพวกนี้ครับก็ตัดต่อวิดีโอเบื้องต้นแคปคัดก็ใช้ได้นะเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าเป็นละพรีเมียร์โปรอะไรถ้าคุณมีทักษะอะไรก็ใส่มาเขียนสคริปต์วิดีโอหรือโฆษณาถึงแม้ว่าการเขียนสคริปต์เดี๋ยวนี้ให้เองมันเขียนได้ก็จริงแต่ว่าการที่เราเขียนเองเราก็จะรู้ว่าดีเทลมันควรจะไปลงตรงไหนใช่ไหมแล้วก็พวกplanning content วางแผนคอนเทนต์รายเดือนของแบงค์เนี่ย
คือเมื่อก่อนเราก็ทำแบบว่าเป็นงานเขียนหลักมันก็เป็นคอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งมาก่อนนะเพราะฉะนั้นเราจะเน้นเขียนยาวเขียนสั้นเขียนแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขียนได้แล้วแต่ว่าเราจะชอบแบบเขียนยาวๆแล้วก็มีคีย์เวิร์ดให้มันติดหน้าแรกได้ใช่ปะแล้วไปมาก็คือรู้ทางด้านดิจิตอลมาร์เก็ตติ้งด้วยตอนนั้นทำงานเอเจนซี่แล้วเขาสอนก็แบบโอเครู้ยิงแอดเองทำเองวางแผนเองติด conversion เองเริ่มรู้ลึกขึ้นเรื่อยๆเนาะแล้วก็อีกหน่อยก็คือเริ่มทำเว็บไซต์ด้วยใช่ไหมเราต้องทำเว็บไซต์โอเคเราอาจจะแบบไม่ได้แบบว่าเขียนแบบโค้ดอะไรขนาดนั้นแต่ว่าโอเคถ้าเป็น WordPress อะไรพวกนี้มันไม่ได้ยากขนาดนั้นลงธีมทำเอา Elementor มาแปะมันทำได้ค่อนข้างเยอะโค้ดอะไรพวกนี้ก็แบบว่าใส่เข้าไปนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย tagging conversion ติด GA4 ติดทำได้ค่อนข้างเยอะ มันติอยู่เหมือนกันไหมก็มันติเนาะแล้วปัจจุบันนี้ก็กลับมาทำพอดแคสต์ตัดต่อโยนนิดๆหน่อยๆอะไรพวกเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่ามันก็ทำให้เราแบบมีทักษะหลายด้านขึ้นทำให้เราแบบว่าลูกค้าเนี่ยพอมันจะมาจ้างเราปุ๊บนะโอเคไม่ได้จ้างแค่ทำคอนเทนต์ละจ้างทำดิจิตอลมาร์เก็ตติ้งจ้างทำดิจิตอลมาร์เก็ตติ้งก็ต้องมีที่เป็นอาร์ตเวิร์กด้วยไหมก็ต้องมีวิดีโอด้วยไหมมีคือมันก็จะกลายเป็นว่ามันก็ค่อยๆครอบคลุมตรงนี้ไปเรื่อยๆเนาะต่อมาข้อ5เนาะก็มีความคิดสร้างสรรค์ที่ AI ก็ลอกได้ยากเนาะ AI เนี่ยอาจจะช่วยเขียนเนื้อหาได้อย่างรวดเร็วแม่นยำแบบไม่มีคำผิดก็จริงนะครับแต่ว่าเรื่องของความคิดสร้างสรรค์เนี่ยยังคงเป็นจุดแข็งของมนุษย์เหมือนเดิมนะฮะที่ AI เนี่ยยังคงตามได้ไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะเพราะว่า AI เนี่ยไม่ได้มีประสบการณ์แบบเดียวกับเราเนาะไม่อยู่ในสังคมจริงๆแบบเราเพราะฉะนั้นเนี่ยการไม่มีความคิดสร้างสรรค์ในการเล่าเรื่องสร้างแคมเปญหรือแม้กระทั่งเชื่อมโยงสิ่งต่างๆรอบตัวให้กลายเป็นคอนเทนต์ได้เนี่ยมันกลายเป็นว่าสิ่งนี้มันแตกต่างจากการที่สั่งให้มันเขียนมาให้อะไรพวกนี้นะครับก็ลูกค้าจำนวนมากมองหาฟรีแลนซ์คนที่คิดเก่งนะไม่ใช่แค่ทำตามคำสั่งเฉยๆต้องบอกก่อนคือถ้าลูกค้ามาแบบว่าทำตามคำสั่งทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จ้างฟรีแลนซ์ที่ราคาไม่แพงได้ถูกปะล่ะแต่ถ้ามองหาฟรีแลนซ์คนที่แบบคิดเก่งทำงานเก่งเหมือนเป็นพาร์ทเนอร์เขาได้เนี่ยอันนี้เขาแบบเพราะว่าเขาก็ยอมจ่ายนะต่อมาข้อ6เมื่อกี้เราพูดไปเรื่องกันนะเรื่องของ AI ก็คือรู้จักใช้ AI ให้เป็นผู้ช่วยนะไม่ได้เป็นศัตรูเนาะแทนที่เราจะมานั่งกลัวว่า AI เนี่ยจะมาแย่งงานหรืออะไรพวกเนี้ยอยากให้มองมุมกลับว่าAI มันคือผู้ช่วยเนาะมันก็ต้องลงมือใช้ทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนาะเช่นให้ AI ช่วยรวบรวมไอเดียสร้างสคริปต์เบื้องต้นแล้วนำมาเขียนต่อขยายความต่ออะไรอย่างเงี้ยหรือใช้ AI ช่วยตรวจคำผิดแปลภาษาเบื้องต้นอะไรพวกเนี้ย ใช้เครื่องมือได้อย่างเหมาะสมแล้วก็ทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นในพวกนี้ครับรับงานได้มากขึ้นด้วยเนาะก็ทำให้เวลาคิดคอนเทนต์เนี่ยเราก็มีเวลาที่ไปทำอย่างอื่นพวกทำงานแบบที่ AI มันทำไม่ได้มากขึ้นละกันตรงนี้ซึ่งจริงๆมันก็ใช้ AI ค่อนข้างเยอะนะในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยยิ่งแบบว่าในพอดแคสต์เนี่ยใช้แบบ AI ถอดเสียงทำซับใช่ไหมแล้วก็แบบว่าบางทีก็มีให้แปลบทความเป็นภาษาอังกฤษเขาเยอะมากพอสมควรเลยใช้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะต่อมาข้อที่7เนาะก็คืออัปเดตเทรนด์บ้างนะครับแล้วก็รู้จักแพลตฟอร์มต่างๆให้มากขึ้นเนาะคอนเทนต์ออนไลน์อะไรพวกเนี้ยครับมันดูเปลี่ยนแปลงค่อนข้างแบบรวดเร็วแล้วก็ตลอดเวลาเทรนด์ใหม่มาไวอะไรพวกเนี้ยครับแพลตฟอร์มต่างๆก็มีการปรับอัลกอริทึมอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับบางทีถ้าเราไม่ได้ตามข่าวหรืออัปเดตตัวเองเลยเนี่ยอาจจะทำให้ดูเราทำคอนเทนต์ที่มันตกยุคไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับหรืออาจจะไม่ตรงพฤติกรรมของผู้บริโภคในเบื้องต้นในตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะไม่เข้ากับแพลตฟอร์มนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ การติดตามเทรนด์อะไรครับไม่ต้องดูข่าวเรื่องการตลาดตลอดเวลานะต้องบอกก่อนนี่ก็เป็นคนที่แบบอาจจะแบบน้อยมากที่แบบนั่งดูข่าวการตลาดตลอดเวลาเขาคงแบบน้อยมันเอียนแล้วสำหรับเราเนาะแต่เราอาจจะดูแค่ว่าเฮ้ยคนกำลังสนใจเรื่องอะไรสังเกตมีเรื่องอะไรคอนเทนต์แบบไหนที่แบบเฮ้ยคนมันใช้แผ่นเสียงนี้มันเยอะเนาะทำไมถึงใช้แผ่นเสียงนี้อะไรอย่างเงี้ยทำไมเพลงนี้มันโดนเอาเข้ามาใช้งานบ่อยอะไรพวกเนี้ยครับเราสามารถหยิบจับสิ่งเหล่านี้มาใช้กับงานของตัวเองได้แบบทันกระแสสำหรับคนที่ทำแบบพวกเรียลไทม์มาร์เก็ตติ้งนิดๆอะไรพวกเนี้ยก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะข้อสุดท้ายนะครับข้อที่8นี่เห็นด้วยเลยก็คืออย่าหยุดเรียนรู้เนาะทักษะทุกอย่างบนที่เรามีวันนี้นะครับอาจจะไม่เพียงพอสำหรับในปีต่อๆไปปีหน้าเลยครับเพราะว่าถ้าเราหยุดพัฒนาการเรียนรู้ในฐานะฟรีแลนซ์เนี่ยมันไม่ได้จำกัดแค่ตอนเริ่มต้นแต่ควรทำเป็นกิจวัตรอะไรอย่างเงี้ยเช่นเราควร
อ่านบล็อกอะไรอย่างเงี้ยทุกเช้าดูวิดีโอทักษะการตัดต่อวิดีโอใหม่ๆทดลองการใช้เครื่องมือใหม่แม้กระทั่งการฟังฟีดแบ็กจากลูกค้านำมาปรับใช้กับงานต่อๆไปหรือพวกเนี้ยครับก็ถือว่าพวกนี้ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้แล้วอัปเดตนะครับมันไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเราต้องไปลงเทคคอร์สเป็นทีละหลายชั่วโมงจ่ายเงินคอร์สแพงๆอะไรพวกเนี้ยแน่นอนว่าเอ้ยคุณถ้าคุณมีเงินคุณก็จ่ายได้อะไรเงี้ยก็ไปดูอะไรเงี้ยบางครั้งคลิปบน YouTube บางทีหรือพอดแคสต์ความยาวแค่10 นาทีอาจจะจุดประกายไอเดียใหม่ขึ้นมาก็ได้เหมือนกันเนาะยิ่งเรามีความรู้ใหม่ๆมาเติมอยู่เสมอเนี่ยเราก็สามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของตลาดได้เหมือนกันนะครับแล้วก็พัฒนางานของตัวเองให้ไปต่อได้อย่างเรื่อยๆนะครับไม่ได้ตันนะครับน้องก็สรุปมาว่าอาชีพฟรีแลนซ์คอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งเนี่ยยังมีอนาคตนะถ้ายังรู้จักปรับตัวนะครับถึงแม้ว่า AI จะเข้ามาในช่วยงานในด้านคอนเทนต์เนี่ยเยอะมากๆแล้วนะครับแต่ว่าอาชีพคอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งของฟรีแลนซ์อะไรพวกเนี้ยครับถึงแม้ฟรีแลนซ์เองนะแม้กระทั่งพนักงานประจำเองแล้วกันเราก็พูดถึงเรื่องพนักงานประจำด้วยเนาะก็ยังคงมีความสำคัญเพราะว่ามนุษย์เนี่ยยังคงเป็นผู้ที่เข้าใจผู้คนได้ดีที่สุดเนาะแล้วก็หากเราเนี่ยต้องการสร้างผลงานที่วัดผลได้นะครับทำงานอย่างมืออาชีพมีความคิดสร้างสรรค์ใช้เครื่องมืออย่าง AI เนี่ยเป็นตัวช่วยเนาะทำให้เรายืนในวงการเนี่ยได้อย่างยืนยาวนะครับมีลูกค้าใช้บริการอย่างเรื่อยๆแล้วก็นำไปพัฒนาระดับสู่มืออาชีพที่แบรนด์ต่างๆหรือเจ้าของบริษัทต่างๆเขาต้องการเนาะอยากให้จำไว้นิดนึงว่าการเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของอิสระในการทำงานนะครับแต่ยังเป็นแบบเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวเจ้าของธุรกิจส่วนตัวของตัวเองด้วยนะที่ต้องวางแผนลงทุนพัฒนาตัวเองอยู่อย่างเสมอเนาะถ้าเราทำได้เราก็สามารถยืนระยะในอาชีพนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับโอเคสำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กับ Digital Break Time Podcast ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ